เอ็มปลดล็อกความน้อยใจหม่ำผมผิดมากที่มองลูกไปแบบนั้นโน้ตน้ำตาไหลเซอร์ไพรส์พ่อกลางรายการโจ๊กตัดโจ๊กเอ็มบุษราคำมาเสียบแทนผู้ร่วมรายการติดโควิดโดยหม่ำจกมกโปรโมเตอร์รายการไม่รู้มาก่อนแถมพอรู้หวังว่าลูกสาวจะมาร้องเพลงครั้งแรกได้หรือเปล่าขณะที่เอ็มตื่นเต้นมากกับการประกวดร้องเพลงคือความใฝ่ฝันและความใฝ่ฝันอยากร้องเพลงให้พ่อฟังเนื่องจากตอนเด็กๆชอบร้องเพลงเคยร้องให้พ่อฟังแล้วพ่อบอกว่าเอ็มร้องเพลงไม่เพราะหรอกจับจังหวะไม่ได้หรอกร้องไม่เพราะหรอกเป็นความแอบน้อยใจของเอ็มที่ติดอยู่ในใจมาตลอดก่อนเอ็มจะร้องเพลงโบรักสีดำในรายการและร้องให้พ่อฟังด้วยมัมยอมรับว่าเขาก็ทำได้ดีกระหายมากที่เอาเพลงนี้มาร้องผมผิดมากที่มองลูกไปแบบนั้นเขาทำได้ดีมากๆถ้าผมมีคะแนนอยู่ผมจะให้เขาชนะเลยดันโนเชิญยิ้มแซวทั้งน้ำตาว่าผมมองอาการคุณน้ำตาจะไหลคุณพยายามเต้นพยายามกดเอาไว้อารมณ์ผมกับคุณไม่แตกต่างกันหรอกผมอยากจะบอกว่าเวลาฟังพ่อแม่พูดอย่าดูแค่ลมปากมองไปถึงห้วงลึกหัวใจมองแค่เปลือกจะไม่รู้ความรักของพ่อแม่ที่บริสุทธิ์กับหนูมันมหาศาลขนาดไหนพ่อเขาน้ำตาไหลท่วมใจเต้นเพื่อกรบเกลื่อนขณะที่เอ็มพลลงโซเชียลเผยความในใจที่ปลดล็อกความน้อยใจที่เคยมีต่อพ่อแล้วว่าขอขอบคุณรายการโจ๊กตัดโจ๊กที่ให้เอ็มได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการได้มาสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มเทปนี้ทำให้เอ็มได้สะสางความในใจปลดล็อกความน้อยใจที่เคยมีต่อพ่อตั้งแต่เล็กจนโตเอ็มเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากถึงมากที่สุดชอบร้องชอบฝึกร้องฝึกใช้เสียงเองแต่ด้วยความที่ไม่มั่นใจและรู้สึกว่าพ่อไม่มั่นใจในตัวเราพ่อไม่สนับสนุนพ่อดับฝันเราด้วยคำพูดการมาร้องเพลงครั้งนี้ทำให้เอ็มหายคาใจแล้วว่าพ่อจะรู้สึกยังไงที่เห็นเราจับไมค์ร้องเพลงลูกทุ่งเสียววินาทีแรกที่เปล่งเสียงออกมาเอ็มมองหน้าพ่อและรู้สึกได้ถึงความปราบปลื้มใจภูมิใจในตัวเราแค่ไหนรอยยิ้มน้ำตาที่ล้นการเต้นที่กรบเกลื่อนคือจุกในอกเอ็มมากๆที่ได้รับรู้เพลงที่เอ็มเลือกคือเพลงโบรักสีดำเอ็มเลือกมันเพราะพ่อเอ็มร้องมันเพราะพ่อเป็นเพลงที่สนุกมากแต่ไม่รู้ทำไมร้องเพลงไปน้ำตาก็จะไหลมันตื้นตันดีใจแบบบอกไม่ถูกยิ่งได้ฟังคอมเมนต์ที่พ่อพูดก็ปลดล็อกแบบสบายใจเลยลูกพ่อนะเลือดพ่อก็ต้องแรงสิพ่อเป็นศิลปินลูกจะไม่ได้รับมันเลยเหรออาจจะร้องไม่เพราะแต่ตั้งใจซ้อมมาอย่างดีเลยค่ะคุ้มค่าแก่การซ้อมเทปนี้มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับเอ็มมากจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ